อีโนลาเกหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น Boeing B-29 Super Fortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ขับเคลื่อนด้วยใบพัดที่ซับซ้อนที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดลำแรกที่บรรจุลูกเรือในช่องที่มีแรงดันแม้ว่าจะได้รับการออกแบบมาปฏิบัติการในสงครามยุโรปแต่ในท้ายที่สุดการวางแผนสงครามได้มีการปรับเปลี่ยนทำให้ B-29 Super Fortress มีบทบาทในสงครามฝั่งโลกตะวันออกด้วยเช่นกันภารกิจของ B-29 ได้บินลัดข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกพร้อมบรรทุกระเบิดธรรมดาระเบิดเพลิงทุ่นระเบิดและอาวุธนิวเคลียร์จำนวน 2 ชนิดภารกิจแรกของ B-29 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมปี 1945 เครื่องบิน B-29 ที่สร้างโดยมาร์ตินได้ทิ้งอาวุธปรมาณูตัวแรกที่ใช้ในการรบที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นผู้ทำหน้าที่นักบินคือพันโทพอล ทิปเบตภารกิจที่ 2 วันต่อมาหลังจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาภารกิจก็ได้ถูกส่งมอบให้เจ้า B-29 Super Fortress ที่ขับโดยพันตรีชานสวีนีได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ในเมืองนางาซากิโครงการลับๆระเบิดปรมาณูได้รับการพัฒนาขึ้นระหว่างการจัดตั้งโครงการแมนฮัตตันนำโดยจูเลียส โรเบิร์ต ฮอปเพนไฮเมอร์ผู้ที่ได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณูโดยมีเครื่องบิน B-29 เป็นเครื่องบินที่ถูกมอบภารกิจทั้ง 2 ภารกิจเครื่องบินอิโนลาเกรุ่น B-29 Super Fortress ซึ่งตั้งชื่อตามอิโนลาเก ทิปเบตผู้เป็นพ่อของนักบินพันเอกพรทิปเบตหรือผู้ทำหน้าที่นักบินในการทิ้งระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาในช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 เครื่องบินลำนี้กลายเป็นเครื่องบินลำแรกและลำสุดท้ายที่ทิ้งระเบิดปรมาณูในสงครามโลกโดยระเบิดลูกแรกมีชื่อรหัสว่า Little Boy หรือเด็กน้อยขนาดของปรมาณูมีความยาว 3 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 71 เซนติเมตรและมีน้ำหนัก 4,000 กิโลกรัมบรรจุธาตุยูเรเนียมประมาณ 64 กิโลกรัมแต่ส่วนที่จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชั่นมีน้ำหนักเพียง 700 กรัมเท่านั้นโดยมีเป้าหมายหลักที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นเครื่องบิน B-29 ไต่ระดับความสูง 9,600 เมตรเวลาประมาณ 8:15 นาทีได้ทำการทิ้ง Little Boy การจุดฉนวนระเบิดเกิดขึ้นที่ระดับความสูง 580 เมตรเกิดเป็นลูกไฟขนาดยักษ์กลายเป็นเมฆควันรูปดอกเห็ดขนาดใหญ่ใจกลางของระเบิดมีความร้อนสูงถึง 4,000 องศาเซลเซียสเมื่อลองเปรียบเทียบทังสเตนคือธาตุโลหะของแข็งชนิดที่มีจุดหลอมเหลวสูงสุดชนิดหนึ่งของโลกโดยมีจุดหลอมละลายถึง 3,422 องศาเซลเซียสจะเห็นได้ว่าความร้อนของระเบิดปรมาณูนั้นรุนแรงยิ่งกว่าทำให้ผู้คนที่ได้รับแรงระเบิดกลายเป็นเท่าฐานในพริบตาหรืออาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเสียชีวิตความร้อนที่แม้แต่เหล็กก็ยังละลายจนระเหยหายไปในอากาศแรงระเบิดก่อให้เกิดความเสียหายต่อเมืองกินพื้นที่ประมาณ 3 ใน 4 ของเมืองฮิโรชิมาความรุนแรงของระเบิดเทียบเท่ากับ TNT ขนาด 15,000 ตันทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตทันที 75,000 คนและได้รับผลกระทบจากรังสีความร้อนสารกัมมันตรังสีทำให้ผู้รอดชีวิตหลังจากการระเบิดภายในไม่กี่เดือนทยอยตายลงอีกโดยยอดรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมด 135,000 คนซึ่งในครั้งที่ 2 นั้นเครื่องบิน B-29 ก็ได้เข้าร่วมในการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ในฐานะเครื่องบินลาดตระเวนสภาพอากาศภารกิจในการทิ้งระเบิดเป้าหมายหลักคือเมืองโคกุระแต่ด้วยสภาพอากาศเมฆและควันลอยส่งผลให้ไม่สามารถทิ้งระเบิดไปยังเป้าหมายได้ทำให้เมืองนางาซากิตกเป็นเป้าหมายต่อไปในการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ก่อนอื่นเลยนางาซากิไม่ใช่เป้าหมายแรกๆของสหรัฐด้วยซ้ำเมืองฮิโรชิมาและโคกุระเป็นเป้าหมายต้นๆของการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนื่องจากมีความเป็นเมืองความเจริญทางอุตสาหกรรมและตั้งอยู่บนพื้นที่ราบการตั้งเป้าหมายทิ้งระเบิดนั้นมีเมืองโยโกฮาม่าและเกียวโตอยู่ในภารกิจด้วยแต่โยโกฮาม่าเป็นตัวเลือกที่ถูกตัดออกไปเนื่องจากการโจมตีแบบปกติโดยการใช้ฐานเข้าโจมตีได้สร้างความเสียหายมากพอแล้วต่อมาเกียวโตก็ถูกตัดออกจากตัวเลือกเช่นกันสหรัฐเกรงว่าจะไม่สามารถได้รับความนิยมจากชาติพันธมิตรเนื่องจากเกียวโตเป็นเมืองศูนย์กลางจักรพรรดิญี่ปุ่น
กองทัพสหรัฐเกือบจะโจมตีเมืองโคกุระแต่ต้องพบกับสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกและควันเลยตัดสินใจเลือกนางาซากิแทนอย่างกระทันหันคนญี่ปุ่นยังใช้คำที่กล่าวว่าโคกุระลักหรือโชคของโคกุระในการพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นจนถึงทุกวันนี้เอกสารลับของทางสหรัฐชี้ว่าการโจมตีทั้งสองเมืองเป็นแผนการมาตั้งแต่แรกแล้วซึ่งเป็นแผนเพื่อการทดลองประสิทธิภาพของระเบิดยูเรเนียมและพลูโตเนียมเท่านั้นเองทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายในการเกิดเหตุครั้งนั้นปฏิบัติการนางาซากิทำให้สหรัฐถูกมองว่าเป็นการก่ออาชญากรรมสงครามโดยนิวเคลียร์ลูกที่ 2 มีชื่อรหัสว่าแฟตแมนเป็นระเบิดนิวเคลียร์ชนิดแกนพลูโตเนียมมีความยาว 3 เมตร 30 เซนติเมตรเส้นรอบวง 1 เมตร 50 เซนติเมตรมีน้ำหนัก 4,670 กิโลกรัมโดยแฟตแมนถูกปล่อยจากระดับความสูง 1,800 ฟุตหรือ 550 เมตรเหนือเมืองนางาซากิจากเครื่องบินรุ่น B-29 Super Fortress ใช้ชื่อว่า Boxcar มีอานุภาพทำลายล้างเทียบเท่ากับระเบิด TNT 21 กิโลตันหรือมีพลังทำลายล้างเทียบเท่า TNT ขนาด 21,000 ตันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันทีกว่า 75,000 คนนางาซากินับเป็นเมืองสุดท้ายในโลกที่โดนโจมตีด้วยระเบิดปรมาณูของกองทัพสหรัฐแต่ทว่ากลับถูกมองว่าเป็นเมืองที่ถูกลืมเพราะคนมักจะนึกถึงแต่การทิ้งระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาซึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเพียง 3 วันถึงแม้ว่าแฟตแมนเป็นชื่อเล่นของระเบิดที่ถล่มนางาซากิจะมีน้ำหนักระเบิด TNT ถึง 21 กิโลตันและในขณะที่ลิตเติ้ลบอยถูกถล่มฮิโรชิมามีน้ำหนักเพียง 15 กิโลตันเท่านั้นแต่ด้วยรัศมีทำลายล้างเป็นผลมาจากสภาพภูมิศาสตร์ที่แตกต่างของเมืองทั้งสองในขณะที่ฮิโรชิมาเป็นพื้นที่ราบขนาดใหญ่แต่นางาซากิตั้งอยู่บนบริเวณ2หุบเขาซึ่งจากรายงานของกองทัพสหรัฐระบุว่าพื้นที่หุบเขาช่วยลดความเสียหายได้อย่างมากอีกเหตุผลหนึ่งที่ฮิโรชิมาเป็นเมืองที่จดจำมากกว่าเป็นเพราะปฏิบัติการในที่เมืองนั้นเป็นผลมาจากการวางแผนและลงมือปฏิบัติการที่ดีหลังภารกิจทิ้งระเบิดเครื่องบินอิโนลาเกเดินทางกลับมายังสหรัฐอเมริกาโดยปฏิบัติการจากฐานทัพอากาศรอสเวลล์รัฐนิวเม็กซิโกเหตุการณ์ระเบิดทั้ง2เหตุการณ์ทำให้ผู้บริสุทธิ์ล้มตายศพเกลื่อนถนนยิ่งกว่าดอกซากุระร่วงโรย19 สิงหาคม ปี 1945 ญี่ปุ่นลงนามยอมจำนนต่อสงครามที่เกิดขึ้นนั่นคือจุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2เรื่องราวของแต่ละสงครามเพื่อไม่พลาดข้อมูลอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ